นี่เป็นอีกหนึ่งหลังคาเรือนนะครับที่โดนพายุพัดนะครับเป็นภาพความเสียหายนะครับ ที่หมู่บ้านทุ่งบ้านภูเงินนะครับบ้านภูเงินอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับก็เสียหายเกือบทั้งหลังนะครับก็รอหน่วยงานราชการนะครับเข้ามาตรวจสอบความเสียหายนะครับ